อบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้นขอความสุขความเจริญในธรรมะภาคปฏิบัติการเจริญวิปัสสนากรรมฐานจงมีแด่ท่านสาธุชนโยคีผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกท่านบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงการกำหนดในอิริยาบถใหญ่ที่เรียกว่าอิริยาบถปัปพะอันจะเป็นการเกื้อกูลแก่การปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนากรรมฐานของท่านทั้งหลายการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นเราได้ชื่อว่าปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐานทั้งสี่ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่10ในส่วนของกายานุปัสสนาซึ่งแบ่งเป็นวิริยาบถปัปพะก็คือการกำหนดในอิริยาบถใหญ่ที่เรียกว่าอิริยาบถยืนอิริยาบถนั่งอิริยาบถเดินแล้วก็อิริยาบถนอนในการมาเข้าปฏิบัติวิปัสสนาของเราทั้งหลายนั้นเป็นกิจกรรมสำหรับการปลูกฝังพัฒนาจิตด้วยการเจริญสติเป็นเบื้องต้นเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นโยคีผู้ประพฤติปฏิบัติเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็พึงทราบก่อนว่าในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้นท่านให้เอาตัวของเราเนี่ยเป็นอุปกรณ์สำหรับการฝึกหัดจัดตนเองเอาอย่างไรก็คือในชีวิตของเราเนี่ยมีล้ออยู่4ล้อล้อที่1คือล้อยืนล้อที่2เรียกว่าล้อเดินล้อที่3เรียกว่าล้อนั่งล้อที่4เรียกว่าล้อนอนอิริยาบถทั้ง4นี้ก็คือเราทุกคนเกิดมามีล้ออยู่4ล้อล้อทั้ง4ล้อนี้จะต้องทำให้เสมอกันชีวิตอัตภาพจึงจะดำเนินไปได้เราทั้งหลายผู้เข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็เช่นเดียวกันพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราได้กำหนดในอิริยาบถทั้ง4คืออิริยาบถยืนเป็นต้นการกำหนดนั้นก็เพื่อเป็นการทำให้สติสมาธินั้นเจริญเรียกว่าเราได้พัฒนาให้เกิดมีขึ้นเสมอเนื่องจากว่าชีวิตของคนเราเนี่ยตามปกติเวลาที่เรายืนเดินนั่งนอนเนี่ยเราก็จะมีจิตฟุ้งซ่านหรือว่านึกไปในอารมณ์ต่างๆดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ครั้นเราได้มาเจริญวิปัสสนากรรมฐานท่านให้เจริญสติหรือว่ากำหนดอยู่ในอิริยาบถยืนเดินนั่งแล้วก็นอนซึ่งถือว่าเป็นอิริยาบถที่สำคัญในการที่เราได้มาฝึกหัดปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นท่านให้เอาตัวของเราที่เป็นอุปกรณ์ในการฝึกหัด
เอาเป็นอุปกรณ์อย่างไรตามธรรมชาติของชีวิตของเราเนี่ยเวลาเราจะยืนเดินนั่งหรือแม้แต่นอนก็ตามจิตของเราก็จะรับรู้อารมณ์ปรุงแต่งอารมณ์อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นในเวลาที่เรามาเข้าวิปัสสนากรรมฐานจึงไม่ใช่พูดง่ายๆว่าไม่ใช่เป็นคนอยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไรการที่เรามานั่งหลับตาหรือว่าเดินจงกรมช้าๆแต่ที่จริงแล้วก็เป็นการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำช้าๆมาตั้งแต่ครั้งสมัยโบราณแล้วก็เข้ากับความจริงว่าใช้ช้าๆเนี่ยได้พาเล่นงามคนเราเวลาที่มาเจริญวิปัสสนากรรมฐานเบื้องต้นพระองค์ก็ทรงสอนให้กำหนดในอิริยาบถยืนพอสอนอิริยาบถยืนแล้วก็ไปอิริยาบถเดินแล้วก็ไปอิริยาบถนั่งเป็นอย่างไรพุทธเจ้าสอนอย่างไรเช่นในอิริยาบถยืนพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทิโตวาทิโตหีติปชานาติซึ่งก็แปลเป็นไทยว่าเมื่อเวลาที่เรายืนก็รู้ว่าเรากำลังยืนอยู่ทิโตวาทิโตหีติปชานาติคนเราตามธรรมชาติเวลาที่เรายืนอยู่เนี่ยมักจะนึกคิดอารมณ์ต่างๆเรียกว่าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแต่ถ้าหากว่าพวกเรากำหนดยืนหนอเป็นอันดับแรกแล้วเนี่ยสติก็ดีสัมปชัญญะก็ดีสมาธิก็ดีก็จะเกิดขึ้นในขันธสันดานของเราเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานขณะที่ยืนเนี่ยท่านจึงให้กำหนดยืนหนอสัก3 ครั้งความหมายก็คือว่ายืนก็ให้รู้ว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ไม่ส่งใจไปที่อื่นคำว่าไม่ส่งใจไปในที่อื่นนี้ก็หมายความว่าไม่ไปคิดเรื่องอื่นที่นอกจากกายของเราในขณะที่เรายืนหนอกำหนดรู้รูปยืนก็คือตัวเราทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะไปจนถึงเท้ากำหนดยืนหนอถ้าหากว่าเราไม่กำหนดยืนหนอเนี่ยจิตของเราก็จะนึกคิดไปในอารมณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาเข้ากรรมฐานเนี่ยพระศาสนาจารย์จึงให้กำหนดยืนหนอเป็นอันดับแรกเมื่อเรากำหนดยืนหนอแล้วเราก็กำหนดต้นจิตของเราว่าอยากเดินหนอแล้วก็เดินระยะที่1ตั้งแต่ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเป็นต้นไปขณะที่เรายืนเนี่ยกำหนดรูปยืนทั้งหมดยืนหนอเนี่ยกำหนดรูปยืนทั้งหมดยืนหนอภาษาวิปัสสนายืนเป็นรูปรู้ยืนเป็นนามคนเราทุกคนนี้ก็มีรูปมีนามด้วยกันทั้งนั้นแต่ว่าข้อสำคัญนั้นจะอยู่ที่ว่าเราได้เจริญสติหรือว่าใส่ใจใน
การยืนของตนเองอย่างไรการปฏิบัติง่ายๆสำหรับท่านสาธุชนทั้งหลายก็คือเวลาที่เรายืนเราก็กำหนดยืนหนอยืนหนอขณะที่เรายืนเนี่ยคณิกะสมาธิเขาเกิดขึ้นคือสมาธิชั่วขณะในขณะเดียวกันในขณะที่เรายืนหนอยืนหนอยืนหนอธรรมะ3ข้อก็เกิดขึ้นพร้อมๆกันข้อที่1อาตาปีแปลว่าผู้มีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสให้ร้อนทั่วประการที่2สติมาก็คือมีสติสัมปชานโนก็คือมีสัมปชัญญะที่เรากำหนดยืนหนอยืนหนอยืนเป็นรูปรู้ยืนเป็นนามเป็นวิปัสสนาเพราะว่าเราตั้งธรรมะไว้3ข้อใหญ่ด้วยกันข้อที่1คืออาตาปีแปลว่ามีความเพียรข้อที่2เรียกว่าสติมาแปลว่ามีสติข้อที่3สัมปชานโนเรียกว่ามีสัมปชัญญะมีความรู้ตัวในขณะที่เรากำหนดยืนหนอยืนหนอเนี่ยธรรมะ3ข้อได้เกิดขึ้นในจิตใจของเราเมื่อเราได้ยืนอยู่3ครั้งพอสมควรแล้วก็กำหนดอยากเดินหนอแล้วก็เดินไปขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอนี่เป็นระยะที่1ส่วนระยะที่2นั้นก็ยกหนอเหยียบหนอระยะที่3นั้นก็คือยกหนอย่างหนอเหยียบหนอโดยลำดับการยืนเนี่ยเป็นการปลูกสติเจริญสติโดยธรรมชาติจิตของเรามักจะฟุ้งซ่านเป็นอารมณ์ต่างๆแต่ครั้นกำหนดยืนหนอยืนหนอเนี่ยจิตใจก็จะอยู่กับเนื้อกับตัวเห็นอารมณ์ปรมัตถ์รูปทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะไปจนถึงเท้าเรียกว่ารูปส่วนนามก็คือผู้รู้ว่ากำลังยืนอยู่ไม่ได้ไปไหนกำลังยืนอยู่การกำหนดยืนหนอยืนหนอศีลสมาธิปัญญาเกิดขึ้นในจิตและเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เป็นกำลังของคณิกะสมาธิสามารถที่จะกำจัดบรรเทาเบาบางให้กิเลสลดน้อยถอยลงไปเพราะฉะนั้นในเวลาที่เราเดินจงกรมเนี่ยเราจึงต้องกำหนดยืนหนอยืนหนอเป็นอันดับแรกคือกำหนดความจริงในขณะนั้นคืออิริยาบถยืนนั้นท่านให้กำหนดเพียง3ครั้งยืนหนอยืนหนอยืนหนอหรือจะเกินนั้นก็ได้แต่ว่า3ครั้งก็กำลังพอดีก็กำหนดรูปยืนเสร็จแล้วก็กำหนดต้นจิตของเรากำหนดอย่างไรเมื่อเรายืนพอสมควรแล้วเราก็จะเดินก่อนที่เราจะเดินจึงต้องกำหนดอยากเดินหนออยากเดินหนอแล้วก็เดินไปเมื่อถึงเวลาเราก็กำหนดอิริยาบถนั่งในขณะที่เรากำหนดอิริยาบถนั่งอยู่เราก็สามารถที่จะกำหนดอาการพองอาการยุบของท้องรวมทั้งเวลาที่เรานอนด้วยเราก็กำหนดพองหนอยุบหนอจนหลับไป
การที่เราทั้งหลายได้มาเรียนรู้วิธีกำหนดอิริยาบถยืนหนอยืนหนอทำให้ง่ายและสะดวกแก่ผู้ปฏิบัติเบื้องต้นไม่ฝืนใจกำหนดจริงๆยืนหนอยืนหนอยืนหนออยากเดินหนออยากเดินหนออยากเดินหนอแล้วก็เดินไปมีท่านทั้งหลายคนเราเนี่ยอิริยาบถเนี่ยมันทำให้ล้อคือชีวิตเนี่ยพูดง่ายๆว่าอิริยาบถทั้งสี่มันทำให้ล้อคือชีวิตเนี่ยหมุนไปตามปกติหมุนไปได้สะดวกในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้นบทเรียนที่ได้แนะนำท่านทั้งหลายอยู่เสมอก็คือว่าเวลาที่เรากำหนดยืนแล้วก็เดินถ้าสมมุติว่าเรายืนเดิน30 นาทีเวลาที่เรานั่งกำหนดก็ควรจะเป็น30 นาทีคือเวลาที่พอสมควรแก่กันที่พูดถึงเรื่องการยืนแล้วการเดินเป็นอิริยาบถปัปพะพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเจริญสติในอิริยาบถทั้งสี่ถ้าว่าเราจะเดินได้ก็จะเป็นผลดีต่อชีวิตของเราเวลาที่เรายืนพอยืนเสร็จแล้วเราก็เดินขวาย่างเนาะซ้ายย่างโดยเฉพาะเวลาที่เราเดินเนี่ยเราก็เดินกำหนดการเคลื่อนไหวของเท้าท่านทั้งหลายที่เดินอยู่ประจำก็ย่อมจะทราบดีการเดินเนี่ยกำหนดการเคลื่อนไหวของเท้าของเราเนี่ยเคลื่อนไหวไปด้วยอำนาจของวายโยธาเวลาที่เคลื่อนไหวไปเราก็กำหนดถ้าเราเหยียดขึ้นไปเช่นระยะที่2ก็กำหนดยกหนอเหยียบหนอก็จะช้ากว่าระยะที่1ยิ่งระยะสูงขึ้นไปก็ช้ากว่าระบบหรือว่าระเบียบการเดินจงกรมของระยะอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรากำหนดในอิริยาบถยืนก็ดีอิริยาบถเดินก็ดีท่านจึงสอนให้เราเนี่ยตั้งใจในการกำหนดเวลายืนก็กำหนดยืนหนอยืนหนอจริงๆไม่ใช่ว่าปากก็ว่ายืนหนอแต่ว่าใจไปนึกคิดเรื่องอื่นอย่างนี้ก็ไม่ได้ต้องกำหนดรูปยืนจริงๆว่ายืนหนอยืนหนอยืนหนอคนที่กำหนดยืนหนอเนี่ยโบราณอาจารย์ท่านสอนว่าสามารถที่จะกำจัดกิเลสไปได้7 ชาติขณะที่เรากำหนดยืนหนอยืนหนอกำหนดตัดกิเลสเป็น7 ชาติด้วยกันเราทั้งหลายเกิดมากี่ชาติแล้วเราก็ไม่รู้เราจะเกิดไปอีกกี่ชาติเราก็ไม่รู้แต่ว่าทุกครั้งที่เรากำหนดเนี่ยสติก็ได้สมาธิก็ได้เรื่องของศีลก็ได้เวลาที่เรากำหนดเนี่ยเราได้ครบทุกอย่างไม่ว่าเราจะอยู่ในอิริยาบถยืนอิริยาบถเดินก็ตาม
ได้ทั้งหมดส่วนการกำหนดในอิริยาบถเดินนั้นก็คือกำหนดการเคลื่อนไหวของเท้าภาษาบาลีนั้นพุทธเจ้าตรัสว่าคัจฉันโตวาคัจฉามีติปชานาติเดินไปให้รู้ว่าเรากำลังเดินเดินไปให้รู้ว่าเรากำลังเดินคือกำหนดรู้ที่การเคลื่อนไหวของเท้าการเดินจงกรมการเดินจงกรมเนี่ยเวลาที่เราเดินเราก็ตั้งสติกำหนดไปที่การเคลื่อนไหวของเท้าการเคลื่อนไหวนั้นเป็นรูปผู้ที่รู้อาการเคลื่อนไหวนั้นคือนามในขณะที่เรากำหนดการเคลื่อนไหวของเท้าอยู่นั้นโบราณอาจารย์ท่านก็บอกว่าศีลสมาธิปัญญาเกิดและกิเลสของคนเราเนี่ยก็ขาดไปด้วยคน7 ชาติในขณะที่เราเดินจงกรมหรือแม้แต่เรากำหนดพองหนอยุบหนอก็ดีกิเลสขาดไป7 ชาติเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายคนเราเนี่ยภาษาธรรมะเรียกว่าสรีระยนต์เป็นรถยนต์คือสรีระจตุจักรเนี่ยมี4 ล้อมี4 ล้อก็คือล้อยืนล้อเดินล้อนั่งและก็ล้อนอนล้อทั้ง4นี้จะขาดล้อใดล้อหนึ่งไม่ได้แต่ละล้อนั้นต้องทำงานได้แล้วก็ใช้อย่างเหมาะสมสมดุลแก่กันและกันมันจึงจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดำเนินต่อไปได้ถ้าหากว่าอิริยาบถทั้ง4เนี่ยไม่สัมพันธ์กันใช้ได้เป็นบางอิริยาบถอิริยาบถบางอิริยาบถใช้ได้ใช้ไม่ได้อันนี้ก็จะเป็นปัญหาแก่ชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเวลาที่เรายืนเดินนั่งหรือแม้แต่นอนก็ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านให้เรากำหนดอิริยาบถใหญ่ทั้ง4นี้การกำหนดก็คือการที่เราเจริญสติมีสติตลอดในเวลาที่เรากำหนดอย่างที่ได้ชี้แจงไปแล้วว่าเวลาที่เดินจงกรมแล้วก็กำหนดขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอกำหนดการเคลื่อนไหวของเท้าเมื่อเราได้เดินพอสมควรแล้วเราก็กำหนดต้นจิตว่าอยากนั่งหนออยากนั่งหนอแล้วก็ค่อยๆย่อตัวลงนั่งเมื่อเรากำหนดนั่งเนี่ยเราก็ยังต้องกำหนดการเคลื่อนไหวของท้องคืออาการพองอาการยุบนั่นเองในขณะที่เรานั่งอยู่นี้ถ้าหากว่าเราไม่ได้เข้ากรรมฐานหรือว่ายังเป็นปุถุชนอยู่เราก็จะส่งจิตไปนึกคิดไปในเรื่องที่เป็นบาปเป็นบุญทั้งหลายแต่ครั้นเราได้มาเจริญวิปัสสนากรรมฐานเราก็ต้องอยู่กับอารมณ์ปรมัตถ์อารมณ์ปรมัตถ์ก็คืออาการที่ท้องพองขึ้นแล้วก็ยุบลงพูดง่ายๆก็คือว่าเวลาที่เรา
ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในอิริยาบถนั่งเพื่อป้องกันไม่ให้จิตของเราเนี่ยฟุ้งซ่านเป็นอารมณ์ต่างๆท่านก็ให้กำหนดอาการพองอาการยุบของท้องพองยุบเนี่ยชื่อว่าเป็นที่อยู่ของใจเป็นที่อยู่ของจิตของเราท่านทั้งหลายเวลาที่เรานั่งเราจะเห็นว่าจิตของเราเนี่ยบางครั้งมันก็ถูกส่งไปตามที่ต่างๆหรือว่านึกคิดเรื่องราวต่างๆแต่ครั้นเรามาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเราก็เอาจิตของเราไว้ที่อาการพองอาการยุบแล้วจิตของเราก็จะได้ความสงบได้สติสมาธิและก็ได้ปัญญาในขณะที่เรากำหนดอาการพองยุบท่านทั้งหลายที่ยังไม่สามารถที่จะกำหนดพองยุบได้เราเองก็สามารถที่จะเอามือแตะที่ท้องเวลาท้องพองขึ้นเราก็กำหนดพองเนาะเวลาท้องยุบเราก็กำหนดยุบเนาะกำหนดรู้การกำหนดรู้อย่างนี้เป็นวิธีการป้องกันไม่ให้จิตของเราเนี่ยขาดสติหรือว่าเผลอสติเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเผลอสติหรือว่าขาดสติก็เท่ากับว่าเรานั้นตายแล้วแม้จะมีชีวิตอยู่ก็ตามเป็นการตายไปจากบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานั่งกรรมฐานเนี่ยใครก็ตามที่นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้กำหนดอารมณ์พระกรรมฐานอันนี้ก็จะไม่ได้ประโยชน์จากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้ประโยชน์จากการเจริญสติเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานั่งอยู่เนี่ยเราจึงต้องกำหนดพองเนาะยุบเนาะหรือบางทีในขณะที่เรานอนเนี่ยเราเองก็สามารถกำหนดพองเนาะยุบเนาะจนกระทั่งว่าเรานั้นได้หลับไปพอตื่นขึ้นมาก็กำหนดอาการพองอาการยุบอีกมีท่านทั้งหลายการกำหนดเนี่ยไม่ว่าจะกำหนดในอิริยาบถยืนอิริยาบถเดินแม้แต่อิริยาบถนั่งหรืออิริยาบถนอนก็ตามเวลาที่เรากำหนดเนี่ยเราต้องกำหนดเป็นสาตัจจกิริยาสาตัจจกิริยานั่นคือการกระทำให้ติดต่อกันไปไม่มีการว่างเว้นไว้กำหนดติดต่อกันไปนะเช่นกำหนดขวาย่างเนาะซ้ายย่างเนาะแล้วก็มากำหนดพองยุบนะกำหนดพองยุบการกำหนดพองยุบเนี่ยจำง่ายๆก็คือว่าเป็นการผูกจิตของเราไว้กับอารมณ์และกรรมฐานการที่เรากำหนดพองยุบนี้นะเป็นการผูกจิตของเราไว้กับอารมณ์และกรรมฐานจิตของเราจะไม่ได้ฟุ้งซ่านเป็นอารมณ์อื่นจึงต้องกำหนดพองยุบแต่การกำหนดพองยุบก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยจะต้องกำหนดอยู่อย่างนั้นต่อไปเวลานั่งนานๆก็จะมีความรู้สึกเจ็บปวดข
ขึ้นมาที่เรียกว่าเวทนาคือการเสวยอารมณ์ขณะที่เรานั่งอยู่กำหนดมองเนาะยุบหนอเกิดว่ามีทุกขเวทนาเกิดขึ้นความเจ็บปวดต่างๆถ้าว่าเราสามารถที่จะกำหนดต่อไปได้ก็กำหนดแต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าปวดมากไม่สามารถที่จะทนกำหนดปวดหนอได้ต่อไปอีกแล้วเราก็สามารถที่จะเรียนอิริยาบถจากนั่งก็เป็นยืนเป็นเดินโดยลำดับหรือบางทีในขณะที่เรานั่งอยู่นี้เราก็อาจจะมีเกิดความรู้สึกนึกคิดเป็นอารมณ์ต่างๆอารมณ์ของมนุษย์นั้นก็มีมากมายเมื่อเราคิดไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีก็ตามในทางวิปัสสนากรรมฐานแล้วเนี่ยต้องพยายามกำหนดไม่ใช่เลือกกำหนดเฉพาะสภาวะที่เราอยากจะกำหนดไม่ใช่อย่างนั้นเป็นการกำหนดทุกอย่างที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงในอิริยาบถที่เรานั่งอยู่มีทุกขเวทมีพองยุบเป็นหลักจะมีทุกขเวทนาคือการเสวยอารมณ์ที่เป็นทุกข์ส่วนการเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเนี่ยใหม่ๆก็เรายังหาไม่ค่อยพบหรอกแต่ว่าถ้าหากว่าเรากำหนดไปนานๆเราจะเห็นว่าสุขเวทนาก็ตามทุกขเวทนาก็ตามมันหมุนเปลี่ยนกันเข้ามาในชีวิตของเราเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการกำหนดไม่ได้เลือกอารมณ์ว่าอารมณ์ที่ดีเท่านั้นเราจึงต้องกำหนดอารมณ์ที่ไม่ดีเราก็จะไม่กำหนดนี่ท่านทั้งหลายเวลาที่เรานั่งกำหนดพองเนาะยุบหนอเนี่ยอารมณ์อื่นๆก็แทรกมาได้ทั้งนั้นที่เราพบกันอยู่บ่อยๆก็ทุกขเวทนาแล้วก็ความคิดเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆหน้าที่ของเราผู้ปฏิบัติก็กำหนดคิดหนอเมื่อเราได้สติแล้วก็กลับมากำหนดที่อาการพองอาการยุบต่อไปนี่เป็นการกำหนดในอิริยาบถนั่งนอกจากนี้เนี่ยยังมีพวกนิวรณ์เข้าครอบงำได้ด้วยคนที่กำหนดในอิริยาบถนั่งอยู่บางทีอาจจะเกิดกามฉันทะคือความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะแล้วก็ในธรรมารมณ์คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจมันเกิดขึ้นได้ถ้ามันเกิดขึ้นเราก็กำหนดพอใจเนาะพอใจเนาะจนกระทั่งว่าความพอใจมันหายแล้วบางทีมันก็เกิดพยาปาทะหรือว่าพยาบาทก็คือใจโกรธใจขุ่นใจมีแต่ความข่มเหงเขน่งร้ายเป็นพวกพยาปาทะหรือพยาบาท
นั่งนึกไปเห็นคนที่เราไม่ชอบใจแล้วก็กำหนดได้ไม่ชอบเนาะไม่ชอบเนาะนึกถึงหน้าคนที่ไม่ชอบกันเดี๋ยวบางทีนั่งอยู่นี่ได้ยินเสียงที่มากระทบที่โสตประสาทเราเองก็ได้ยินเราไม่ชอบเราก็กำหนดไม่ชอบเนาะไม่ชอบเนาะได้ยินเนาะยินเนาะเป็นต้นจนกระทั่งว่าความไม่ชอบหรือว่าเสียงนั้นหายไปอันนี้ก็เป็นวิธีการกำหนดในอิริยาบถนั่งนอกจากนี้ก็ยังมีความง่วงเหงาหาวนอนเราก็ต้องกำหนดจนกระทั่งว่ามันหายไปบางทีก็เป็นความฟุ้งซ่านบางทีก็เป็นความสงสัยดังเลใจเกิดขึ้นในขณะที่เราเจริญพระกรรมฐานอยู่แต่เมื่อใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติก็คือกำหนดจนเราได้สติหรือว่าเมื่อเราได้สติแล้วเราก็กลับไปกำหนดที่อาการพอการยุบต่อไปนี่ท่านทั้งหลายวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเวลาที่ปฏิบัติจริงไม่ใช่กำหนดอารมณ์เดียวบางทีอาจจะมีหลายอารมณ์เกิดขึ้นนี่คือเรื่องของความสำคัญของการเจริญสติปัฏฐานที่ว่าเป็นความสำคัญนั้นหรือที่ว่าเราเจริญวิปัสสนาก็ตามคือเรากำหนดอารมณ์หลายอย่างไม่ใช่กำหนดอารมณ์เดียวเป็นความสำคัญเป็นความเด่นชัดของการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนอกจากนี้บางทีเมื่อเรากำหนดในอิริยาบถยืนอิริยาบถเดินกำหนดไปมันเกิดความรู้สึกล้ารู้สึกเหนื่อยตัวเราเองก็มีความประสงค์ที่จะกำหนดในอิริยาบถนอนเราก็สามารถที่จะกำหนดในอิริยาบถนอนบางท่านก็สามารถที่จะกำหนดจนกระทั่งว่าหลับไปตื่นขึ้นมาเราก็กำหนดต่อสรุปว่าในการกำหนดอิริยาบถใหญ่นั้นก็คือกำหนดในอิริยาบถยืนอิริยาบถเดินอิริยาบถนั่งแล้วก็อิริยาบถนอนในอิริยาบถทั้งสี่นี้เราต้องเคลื่อนไหวช้าๆโดยเฉพาะอิริยาบถยืนอิริยาบถเดินต้องเคลื่อนไหวช้าๆถ้าว่าเราเคลื่อนไหวช้าๆเนี่ยจะทำให้สติของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นเรียกว่าสติมาถ้าสติมานี่ก็ปัญญาเกิดสติมาปัญญาเกิดเราทั้งหลายเวลาที่เราเดินจงกรมก็ดีเวลาที่เรายืนก็ดีเราพยายามกำหนดตามความเป็นจริงยืนเดินนั่งปฏิบัติให้มากส่วนอิริยาบถนอนนั้นกำหนดให้น้อยจริงๆแล้วเนี่ย
คนที่มาเดินจงกรมนั่งกรรมฐานส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ค่อยง่วงเหงาหานอนเพราะอะไรเพราะว่าอิ่มพระกรรมฐานอิ่มศีลสมาธิปัญญาเป็นคนพูดน้อยนอนน้อยแต่ก็ปฏิบัติมากไม่ค่อยหิวไม่ค่อยกระหายเท่าไหร่คนที่มาเดินจงกรมนั่งกรรมฐานแม้จะดูเชื่องช้าแต่ก็มีจิตใจที่สงบการกำหนดนั้นต่อเนื่องไปจะทำให้ได้ผลของการกำหนดอิริยาบถใหญ่นี้ได้สมบูรณ์ดีงามขึ้นโดยลำดับแต่อย่างไรก็ตามท่านทั้งหลายก็ขอให้เข้าใจเป็นเบื้องต้นว่าในอิริยาบถยืนเดินและก็นั่งนี้พยายามเฉลี่ยเวลาให้เท่าเทียมกันไม่ให้อิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปให้พอดีก็จะทำให้ผู้ปฏิบัติซึ่งกำหนดอิริยาบถสี่เนี่ยกำหนดไปไม่ได้เบื่อหน่ายหรือว่าเมื่อยล้าจนเกินไปเพราะถ้าหากว่าเราเดินมากนั่งมากจริงมันก็อาจจะเกิดสติสมาธิดีแต่มันก็อาจจะทำให้เรานี่เกิดความเบื่อหน่ายได้เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนี้ท่านจึงให้กำหนดอิริยาบถยืนเดินประมาณสัก30 นาทีส่วนอิริยาบถนั่งนั้นก็กำหนดประมาณ30 นาทีสลับกันไปอย่างนี้ก็จะทำให้การปฏิบัติของเราเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดีขอให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจอีกว่าเช่นการกำหนดในอิริยาบถเดินคนทั่วไปเนี่ยจะกำหนดเฉพาะเดินที่อยู่ในศาลาการประเรียนหรือว่าอยู่ในห้องปฏิบัติเท่านั้นคือเดินช้าๆเลยที่เรียกว่าเดินจงกรมเวลาที่อยู่นอกห้องปฏิบัติเนี่ยจะไม่ค่อยกำหนดข้อนี้ก็ถือว่าเป็นความเข้าใจผิดเราไม่ว่าจะเดินที่ไหนก็ตามลงว่าเราได้มาฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้วเราก็ต้องกำหนดในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อโดยเฉพาะในเวลาที่เราเดินเราจะเดินไปที่ไหนก็ตามเราก็ต้องกำหนดด้วยแม้จะไม่ใช่เป็นการเดินจงกรมที่เป็นทางการก็ตามพูดง่ายๆว่าถ้าอยู่ที่วัดไม่ว่าจะเดินภายในวัดหรือว่ารอบพระวิหารลานพระเจดีย์เราก็ต้องกำหนดอย่างมีสติหรือแม้ว่าญาติโยมทั้งหลายปฏิบัติอยู่ที่ยุบพุทธนี้นอกจากห้องปฏิบัติธรรมหรือว่าห้องสมาธิเนี่ยเราเดินที่ไหนเราก็ต้องกำหนดเรื่อยไปลงว่ามีการเดินแล้วเนี่ยเราก็ต้องกำหนดเรื่อยไปจนกว่าจะถึงเวลานั่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากขอให้เราทั้งหลายได้เตือนตัวเองอยู่เสมอว่าเรานั้นเป็นโยคีแปลว่าผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจะยืนก็ยืนอย่างโยคีผู้เข้าปฏิบัติคือกำหนดยืนหนอจะเดินก็เดินอย่างโยคีผู้เข้าปฏิบัติ
มีขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเป็นต้นไม่ได้เดินเหมือนคนทั่วไปอยากจะเดินก็เดินอยากจะยืนมีจิตใจเมื่อรอยไปที่ไหนก็ไม่ได้สนใจมันไม่ใช่ยืนก็กำหนดเวลาเดินก็กำหนดการเคลื่อนไหวของเท้าเราจะเดินกี่ระยะก็ตามถ้าว่าเราเดินได้อารมณ์ปัจจุบันแล้วก็ถือว่าถูกต้องหรือแม้แต่เวลานอนเนี่ยตามธรรมดาของคนที่อยู่ที่บ้านเวลานอนฟังข่าวบ้างฟังเพลงบ้างแต่ว่าเวลาที่เรามานอนอยู่ที่ห้องกรรมฐานเราทั้งหลายก็ขอให้กำหนดอาการพองอาการยุบเนี่ยจนกระทั่งว่าหลับไปถ้าเราปฏิบัติจนกระทั่งว่าเราหลับไปนั่นแหละเป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงามแล้วท่านทั้งหลายการที่เรากำหนดในอิริยาบถยืนอิริยาบถเดินอิริยาบถนั่งและอิริยาบถนอนการกำหนดนี้ก็เพื่อที่จะให้รู้อารมณ์ปรมัตถ์นั่นเองอารมณ์ปรมัตถ์ก็คืออารมณ์ที่เป็นจริงการเคลื่อนไหวเป็นรูปผู้ที่รู้อาการเคลื่อนไหวนั้นเป็นไรเมื่อเรากำหนดอารมณ์ปรมัตถ์หรือว่าอารมณ์ที่เป็นจริงได้ก็จะมีประโยชน์แก่เราตรงที่ว่าเดิมทีเดียวเราเคยยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวฉันมีของฉันตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของเราหมดเรามีความคิดเห็นอย่างนั้นถ้าเรามีความคิดเห็นอย่างนี้อันนี้ก็แสดงว่าโลภะโทสะโมหะมากอยู่แต่ถ้าหากว่าเมื่อใดก็ตามที่เรากำหนดอิริยาบถยืนกำหนดอิริยาบถเดินกำหนดอิริยาบถนั่งที่เรากำหนดบ่อยๆเมื่อเรากำหนดบ่อยๆเนี่ยความสำคัญผิดว่ามีตัวมีตนมันก็ค่อยจางหรือว่าทุเลาลงไปอารมณ์ที่เป็นปรมัตถ์ก็เกิดขึ้นแทนที่ว่าตัวเราเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยก็มีเพียงธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมดินนั้นก็มีลักษณะแข็งน้ำก็มีลักษณะเอิบอาบไฟก็มีลักษณะเผาผลาญส่วนลมนั้นก็มีอาการเคลื่อนไหวอันนี้เป็นอารมณ์ปรมัตถ์ที่เราจะค่อยๆเข้าใจเมื่อเราได้เจริญสติเมื่อเราได้กำหนดในอิริยาบถใหญ่อิริยาบถยืนอิริยาบถเดินแล้วก็อิริยาบถนั่งรวมไปถึงอิริยาบถนอนเมื่อเรากำหนดอิริยาบถทั้งสี่ได้ครบบริบูรณ์แล้วนี่เราก็ชื่อว่าได้เจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐานพิจารณาเห็นกายในกายเราก็จะได้พบกับความจริงจริงโดยปรมัตถ์เนี่ยคือจริงตัวเราเนี่ยแท้ที่สุดก็มีรูปกับนามแล้วก็รูปนามนี้ก็มีลักษณะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปคือตกอยู่ในอำนาจของไตรลักษณ์เดียวเมื่อเราเห็นจากประสบการณ์ของการปฏิบัติธรรมเราก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนอีก
โลภะโทสะก็จะเข้ามาปรุงแต่งชีวิตของเราน้อยลงไปแล้วเราก็จะมีความสุขเป็นความสุขอันเกิดจากการประพฤติปฏิบัติธรรมดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าธรรมจารีสุขังเสติซึ่งแปลว่าบุคคลผู้มีปกติประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขดังนี้เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายในการกำหนดอิริยาบถใหญ่นี้ก็คือการที่เราทั้งหลายได้เจริญสติในอิริยาบถยืนอิริยาบถเดินอิริยาบถนั่งแล้วก็อิริยาบถนอนเมื่อใดก็ตามที่เรายืนเดินนั่งนอนเราก็ชื่อว่าเป็นคนไม่ประมาทคนที่ไม่ประมาทนั้นก็คือคนที่รักษาชีวิตของเราให้อยู่รอดปลอดภัยไม่ตายจากคุณงามความดีคือไม่ตายจากกุศลทั้งหลายใครก็ตามที่ไม่รักษาสติไม่เจริญสติไม่เชื่อว่าตายแล้วแม้จะมีชีวิตอยู่ก็ตามเป็นการตายจากคุณงามความดีทั้งหลายเพราะฉะนั้นผู้เข้าปฏิบัติธรรมทั้งหลายเรามีชีวิตอยู่มีลมหายใจเข้าออกสามารถเคลื่อนไหวอิริยาบถได้เรายังไม่ตายและเมื่อเรามีสติในการทุกเมื่อแล้วเนี่ยเราก็ชื่อว่ายังไม่ตายเป็นการไม่ตายจากคุณงามความดีทั้งหลายและการไม่ตายจากคุณงามความดีเป็นการที่เรามีชีวิตอยู่อย่างเป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นได้ทำตามโอวาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกประการในท้ายที่สุดในการบรรยายนี้ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และวิปัสสนากรรมฐานจงดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายผู้เข้าปฏิบัติธรรมได้มีสติในอิริยาบถใหญ่คือยืนเดินนั่งนอนอยู่ในการทุกเมื่อปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเจริญด้วยลาภยศอายุวรรณะสุขะภระปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติตลอดการเป็นนิจมีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในพุทธธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูรณ์กล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านเทอญขอเจริญพร